สื่อทางการของเมียนมาค่ะได้มีการประกาศนะคะเกี่ยวกับกฎหมายรับราชการทหารของประชาชนนะคะชาวเมียนมานะคะที่บอกว่ามีหลักเกณฑ์ใหม่ที่ทั้งชายและหญิงอะค่ะจะต้องเข้าไปรับราชการทหารตามเกณฑ์นะคะแล้วก็มีกำหนดออกมาว่าจะต้องอยู่กี่ปีด้วยทีนี้เนี่ยก็มีการประกาศกฎหมายตัวนี้ออกมาตั้งแต่ปี 2553 แต่ว่าเพิ่งมีผลบังคับใช้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้นะคะวันนี้ทีมข่าวท็อปนิวส์ค่ะเลยลงพื้นที่ไปนะคะไปสอบถามแรงงานชาวเมียนมาคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่มาทำงานอยู่ในไทยในตอนนี้นะคะคือต้องบอกก่อนว่าตัวกฎหมายเนี้ยคุณผู้ชมมีการกำหนดให้พลเมืองชาวเมียนมาทุกคนนะคะชายอายุ 18-35 ปีหญิงอายุ 18-27 ปีจะต้องเข้ารับราชการทหารอย่างน้อย2 ปีค่ะแล้วก็สามารถขยายระยะเวลาประจำการได้สูงสุดถึง5 ปีด้วยแต่ประเด็นก็คือประชาชนที่มีลักษณะมีทักษะเชี่ยวชาญพิเศษอย่างเช่นคนเป็นหมออย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าถูกเกณฑ์ทหารเข้าไปก็คือต้องอยู่อย่างน้อย3 ปีก็เลยไปถามซิว่าอย่างนายมายิสุเนี่ยค่ะหนึ่งในแรงงานชาวเมียนมานะคะว่ามีการรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกหวาดกลัวไหมแล้วคนที่บ้านตอนนี้ที่อยู่ที่เมียนมาที่นู่นเขาเป็นยังไงกันบ้างค่ะครับตอนมันก็กลัวอยู่ที่บ้านตอนนี้ก็คนที่แบบตายกันเยอะครับโอ้แล้วพวกนี้มีทางบ้านเราก็ติดต่อมาด้วยใช่ไหมเราไม่ติดต่อไม่ติดต่อใช่ไหมแล้วเราทำไงเราจะทำยังไงหลังจากนี้พี่ขอข้อมูลก็ได้ขอข้อมูลหน่อยย่ามันขาวนั่นเด็กลำมานไปเปรียงเดียรับมาปะตากันเลยถ้าก่อนน่าจะอะไรไหมที่ราดหมอนี่ตอนนี้เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วระเบิดเห็นไหมเนี่ยแบบจะมีอยู่จังหวัดหนึ่งแบบเขาทางทหารพม่าเนี่ยเพียงระเบิดทรายนี่หมดเลยหรอใช่แล้วก็ประชาชนเขาก็หนีกันเนี่ยอย่างพวกเราได้ยังตอนนี้ราดหมอนี่เดือดร้อนมากนะครับแล้วก็อย่างที่วัยรุ่นอย่างเราเนี่ยแบบคนที่อายุน้อยกว่ายังเป็นวัยรุ่นเขาก็ตามจับอยู่ครับก็ให้เป็นทหารพม่าหมดเลยแล้วเขาทำยังไงกันเขาแก้ปัญหายังไงก็แก้ปัญหาไม่ได้เราก็ต้องหนีครับตอนนี้ก็คนที่หนีก็หนีเข้าประเทศไทยนี่เสียงอาจจะฟังยากหน่อยนะคะคุณผู้ชมคืออย่างนี้คุณมายิสุบอกว่าตนเองเนี่ยก็รู้สึกหวาดกลัวเพราะคนที่บ้านเนี่ยตายกันเยอะเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยระเบิดลงทหารเมียนมาเคลื่องระเบิดใส่ประชาชนก็หนีตายกันตอนนี้เนี่ยคนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากสำหรับวัยรุ่นอย่างตนเองเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยทราบข่าวมาว่าทางการทหารเริ่มมาตามจับแล้วด้วยก็คือตามจับให้เป็นทหารนะคะบอกพวกเราเนี่ยแก้ปัญหากันไม่ได้ก็พากันหลบหนีหลายคนก็หนีเข้าไทยมากันเยอะเหมือนกันเท่าที่ฟังจากเพื่อนๆตอนนี้หลายคนก็ต่างหวาดกลัวหลายคนก็หนีเข้าไร่เข้านาเพราะอยู่ที่บ้านไม่ปลอดภัยต้องคอยหวาดระแวงพอเห็นทหารทีนึงก็ต้องรีบหนีกันตอนนี้ชาวบ้านก็เริ่มพูดกันแล้วว่าหลายคนเริ่มทุกข์ใจเป็นอย่างมากส่วนตนเองเนี่ยเป็นห่วงแม่และหลานที่อยู่ที่เมียนมานะคะนอกจากนี้นายมายิสุยังบอกด้วยว่าอยากให้คนที่มีอำนาจในการตัดสินใจเนี่ยอยากให้ออกมาช่วยกระจายเสียงเป็นกระบอกเสียงให้หน่อยหรือว่าสามารถเข้าไปช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยให้หน่อยเพราะว่าตอนนี้ทุกคนอยู่อย่างไม่มีความสุขในฐานะประชาชนเราก็อยากจะเห็นบ้านเมืองที่เมียนมาเนี่ยมีความสุขสงบสุขไม่อยากให้ใช้ความรุนแรงกันแต่ตอนนี้กลายเป็นว่านับวันยิ่งแย่ลงหลายคนก็ติดชายแดนข้ามกลับมาไม่ได้เพราะปิดชายแดนไปแล้วแล้วก็การสื่อสารในพื้นที่บางที่ก็ถูกตัดขาดไปแล้วด้วยเพราะว่าทหารเมียนมาไม่อยากให้มีการเห็นการสู้รบกันแต่ว่าบางคนเนี่ยถ้าเกิดอยากใช้โทรศัพท์ต้องปีนขึ้นไปบนต้นไม้สูงๆเพื่อที่จะให้มีสัญญาณในการสื่อสารนี่คือข้อมูลจากแรงงานชาวเมียนมานะคะแต่มันก็มีนักวิเคราะห์หลายรายค่ะคุณผู้ชมที่มองว่าคือจริงๆตอนนี้กองทัพเมียนมาเนี่ยกำลังที่จะประสบปัญหาเกี่ยวกับการเกณฑ์ทหารหรือเปล่าก็เลยถึงต้องเริ่มบังคับให้ประชาชนที่ไม่มีทักษะออกไปอยู่แนวหน้าของสมรภูมิแทนเหมือนมาเกณฑ์วัยรุ่นทั้งชายและหญิงเลยนะคะที่ว่าเอาไปเป็นทหารนะคะก็คือเริ่มที่อายุ18แต่ผู้ชายเนี่ยถึง35แต่ผู้หญิงเนี่ย27คือบังคับเลยพูดกันตามตรงใช่เนี่ยที่เขาบอกว่าเริ่มมาไล่ตามจับไปเข้ากรมกันแล้วอันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นเสียงสะท้อนเป็นแค่หนึ่งความเห็นเท่านั้นนะจากแรงงานเมียนมาที่มาทำงานที่บ้านเรานะครับจบเรื่องนี้คุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องตามกันต่อซึ่งเป็นเรื่องใหญ่นั่นก็คือเรื่องของกากแคดเมียมนะครับ
วันนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็พูดถึงเรื่องของการขนย้ายกากแคดเมียมนะครับโดยระบุบอกว่าได้มอบหมายให้กระทรวงอุตสาหกรรมตั้งคณะทำงานแก้ไขปัญหาการตรวจสอบการขนย้ายโดยให้ครอบคลุมทั้งการสืบหาข้อเท็จจริงข้อบกพร่องในแต่ละขั้นตอนพร้อมหามาตรการแก้ไขแล้วก็กำชับการขนย้ายกากแคดเมียมที่อายัดไว้ตลอดจนกากแคดเมียมที่เหลืออยู่และการเคลื่อนย้ายกากแคดเมียมเนี่ยนะครับที่กระจายอยู่ในพื้นที่ต่างๆต้องดำเนินการจัดการให้ถูกต้องด้วยแล้วก็ต้องเคลื่อนย้ายไปยังหลุมฝังกลบที่ต้นทางที่จังหวัดตากอย่างปลอดภัยอุตสาหกรรมตั้งคณะทำงานแก้ไขปัญหาการตรวจสอบการขนย้ายโดยให้ครอบคลุมทั้งการสืบหาข้อเท็จจริงข้อบกพร่องในแต่ละขั้นตอนพร้อมหามาตรการแก้ไขและกำกับการขนย้ายกากแคดเมียมที่ยึดครองไว้ที่อายัดไว้ตลอดจนกากแคดเมียมที่เหลืออยู่และการเคลื่อนย้ายกากแคดเมียมที่กระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆต้องดำเนินการจัดการให้ถูกต้องและต้องเคลื่อนย้ายกลับไปยังหลุมฝังกลบต้นทางที่จังหวัดตากอย่างปลอดภัยมอบหมายให้กระทรวงก็คือบอกว่าเราจะต้องมีการเคลื่อนย้ายกลับไปยังหลุมฝังกลบที่ต้นทางที่จังหวัดตากอย่างปลอดภัยด้วยคือนายกก็พูดในภาพกว้างแหละแต่ว่าในดีเทลมันไม่น่าจะง่ายอยู่เหมือนกันเพราะว่าชาวบ้านที่ตากเนี่ยตามข่าวก็มีการรวมตัวกันแล้วนะฮะคือพูดได้ง่ายว่าชาวบ้านที่ตากเองเนี่ยนะครับพื้นที่ใกล้เคียงเขาจะไม่ให้เอากลับเขาจะไม่ให้เอากลับเขาก็ตั้งคำถามว่าก็มันถูกขุดขึ้นมาแล้วอะแล้วเอาออกไปแล้วจะกลับมาที่นี่ได้ยังไงแล้วความปลอดภัยของที่ตากล่ะจะเป็นยังไงแบบเนี้ยทีนี้เนี่ยก็มีคนไปถามนะคะทางคุณพิมพัทราวิชัยกุลค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้นะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยตอนนี้ประชาชนกังวลกันค่ะว่าปริมาณของแคดเมียมที่มันรั่วไหลหรือว่าที่ขุดกันมาเนี่ยตอนนี้สรุปแล้วมีปริมาณเท่าไหร่นะคะรวมๆที่ออกจากโรงงานมาก็ประมาณ 13,000 นะคะตีเป็นตัวเลขกลมๆก็ประมาณ 13,000 ตอนนี้ก็มีตัวเลขที่เรายังต้องตามค้นหาอยู่อีกประมาณ 5,000 ก็ตอนนี้ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากบก.ปทศ.นะคะที่ทำงานร่วมกับกระทรวงอุตสาหกรรมก็พยายามไปตามจุดต่างๆที่เป็นจุดสงสัยนะคะเมื่อวานก็มีรายงานมา1จุดแต่พอเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ยังไม่ใช่เพราะฉะนั้นแล้วก็ยังมีความคืบหน้าอยู่ที่กระบวนการเรื่องของการค้นหาก็ทำกันไปนะคะเรื่องของกระบวนการที่จะต้องนำกากของเสียเนี่ยกลับไปด้วยวิธีการไหนอย่างไรเนี่ยก็ต้องทำกันไปแล้วก็อีกกระบวนการนึงก็คือกระบวนการสอบหาข้อเท็จจริงเรื่องของวิธีการดำเนินงานว่ามันมาได้อย่างไรมันเกิดเริ่มต้นได้อย่างไรอันนี้ก็เป็น3กระบวนการที่ทำควบคู่กันก็คือต้องค้นหาการค้นหายังต้องดำเนินต่อไปแต่ว่าการจะนำกากของเสียไปด้วยวิธีไหนเนี่ยอันนี้ต้องตรวจหาข้อเท็จจริงก่อนนะคะว่ามาได้อย่างไรนักข่าวเลยถามต่อบอกว่ามีความชัดเจนแล้วหรือยังถึงการเคลื่อนย้ายกากแคดเมียมออกจากพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครไปในพื้นที่อื่นอย่างไรอะค่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ